item. Yes. ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนิตินายช่องนายนิดชีวิตไทยในสวีเดนครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่พวกเราได้พาคุณผู้ชมไปทำบุญที่วัดแล้วก็พาชมบรรยากาศงานตลาดไทยแล้วก็มินิคอนเสิร์ตกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเราเดินทางออกมาจากที่วัดเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางเข้ามาที่ในตัวเมืองโกเทนเบิร์กนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาที่จอดรถกันอยู่หลังจากได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางโรงแรมได้จองไว้นะครับเพราะว่าในตัวเมืองโกเทนเบิร์กเนี่ยค่อนข้างที่จะหาที่จอดรถค่อนข้างยากนะครับวันนี้เราจะมาค้างคืนกัน1คืนนะครับที่โรงแรมโกเทียนะครับในตัวเมืองโกเทนเบิร์กนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาค้างที่โรงแรมก็ได้นะครับเพราะว่าพี่สาวของแฟนผมนี่เขาก็มีอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในตัวเมืองโกเทนเบิร์กอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ว่าเราผ่านเข้ามาในตัวเมืองเนี่ยบ่อยมากๆนะครับแล้วก็เห็นอาคารตึกสูงตึกนี้นะครับหลายๆครั้งแล้วเราก็เลยอยากจะลองเข้ามาพักดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากลงทะเบียนเช็คอินเพื่อที่จะเข้าพักกันเรียบร้อยเราก็เดินทางขึ้นมาที่ตัวห้องพักนะครับเด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะครับวิ่งหาห้องกันพอมาถึงที่ห้องแล้วผมก็รู้สึกว่าห้องก็ไม่ได้มีความว้าวอะไรมากมายนะครับเพราะว่าจริงแล้วผมก็เคยทำงานโรงแรมก่อนที่จะมาทำร้านอาหารนะครับความรู้สึกก็ไม่รู้สึกว่าเป็นห้องที่หรูอะไรมากมายนะครับแต่จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเพราะพวกเราจองห้องที่เป็นห้องราคาถูกนะครับถึงจะบอกว่าเราจองห้องในราคาที่ถูกนะครับแต่ก็ยังเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับเพราะว่าช่วงที่เราเดินทางเข้ามาพักเนี่ยจะมีเทศกาลวัฒนธรรมนานาชาตินะครับอาจจะมีร้านอาหารนานาชาติมาร่วมกิจกรรมในตัวเมืองโกเทนเบิร์กนะครับซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับโรงแรมก็เต็มกันซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อัพราคาขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงเก่งราคาเทีย very good okay eat in Thai we say who can remember eat in Thai กิน very good Ellie กิน what is he doing เขากินค่ะ he is eating หลังจากจัดแจงเรื่องห้องพักกันเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็เข้าเรียนคอร์สเรียนภาษาไทยออนไลน์นะครับซึ่งนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้พวกเราต้องรีบเดินทางออกมาจากงานที่วัดก่อนจากนั้นผมกับแฟนก็ขอตัวกับลูกๆออกมาเดินดูบรรยากาศภายในตัวโรงแรมกันนิดหน่อยนะครับทีแรกเราก็แผนกันว่าเราจะใช้สะพานเชื่อมระหว่างตึกนะครับลองข้ามไปยังอีกตึกหนึ่งดูนะครับแต่ว่าสะพานที่จะเชื่อมต่อระหว่างตึกเนี่ยดันกลายเป็นสะพานกระจกใสนะครับซึ่งผมก็เป็นคนที่กลัวความสูงอยู่แล้วนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่ามีเหลือจะกล้าอันนี้ใครจะบอกว่าใจสอหรือว่าจะหัวเราะเยาะบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าข่อยบ่สนเด้อกระขามันสั้นนะคนมันหยาดนะครับหลังจากที่ต่างคนต่างก็ไม่กล้าที่จะข้ามสะพานนั้นนะครับเราก็กลับมาหาที่ลูกๆนะครับแล้วก็พาเขาลงมาเดินชมบรรยากาศในตัวเมืองกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็เราก็แผนกันว่าเราจะเดินไปที่ตัวงานนะครับที่มีงานเทศกาลนานาชาตินะครับจะนำศิลปะวัฒนธรรมหรือว่านำอาหารนานาชาติมาจัดนิทรรศการกันนะครับซึ่งก็มีคนมามากมายนะครับแล้วก็สาเหตุที่โรงแรมแพงก็เพราะว่ามีเทศกาลนี้นะครับคนเข้ามาจองพักกันเยอะแยะนะครับข้อสังเกตหนึ่งนะครับก็อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ที่บ้านเราก็มีปัญหากับประเทศข้างบ้านนะครับผมขอเรียกว่าข้างบ้านนะครับไม่เรียกเพื่อนบ้านอีกแล้วนะครับก็เกี่ยวกับที่เขาชอบจะโพสต์นะครับหรือว่าลงในโซเชียลมีเดียที่บอกว่าบ้านเขามีตึกสูงเยอะกว่าแล้วก็จะเจริญกว่าบ้านเรานะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับข้อสังเกตนะครับอันนี้อยู่ที่สวีเดนนะครับก็ไม่ได้มีตึกสูงอะไรมากมายนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยในตัวเมืองอันนี้เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2ของประเทศสวีเดนนะครับก็ไม่ได้มีตึกสูงอะไรมากมายที่มีก็ที่เรามาลองกันก็คือที่โรงแรมที่เราพักเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเทียบกับบ้านเราอันนั้น
เราจะเอามาเทียบกันก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งประเทศข้างบ้านเขาก็จะชอบมาเทียบว่าเขาเจริญกว่านะครับ อันนี้ก็อยากให้คิดว่าระหว่างสวีเดนกับประเทศข้างบ้านเราเนี่ยใครเจริญกว่ากันนะครับ ถ้าเทียบกันที่ตึกสูงก็คงจะสู้ไม่ได้จริงๆแต่ว่าการพัฒนาของเขาที่นี่เนี่ยเขาเริ่มต้นกันที่การพัฒนาที่การศึกษาแล้วก็คุณภาพชีวิตนะครับ มันก็เลยทำให้ประเทศเขามีความพัฒนามากกว่าประเทศข้างบ้านที่เขาชอบเอ่ยอ้างกันว่าตัวเองพัฒนามาโดยการที่เอาตึกสูงมาวัดนะครับ หลังจากที่เราพยายามที่จะเข้าไปในงานเทศกาลนานาชาตินะครับที่เขาจัดขึ้น แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่ามีคนมาค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ เราก็พยายามที่จะไปทานอาหารกันที่นั่นนะครับ เพื่อที่จะไปลองชิมอาหารนานาชาตินะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็มีคิวเยอะมากนะครับ แล้วก็มีฝนโปรยลงมานะครับทำให้ผมไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศมานะครับ สุดท้ายเราก็ต้องออกมาห่างจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาแวะทานอาหารกันที่ละแวกใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งมีคนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับรอก็ค่อนข้างนานนะครับ สุดท้ายเราก็เลยเดินทางกลับมาที่ตัวโรงแรมนะครับ ซึ่งพอดีที่โรงแรมนี้ก็ตรงชั้น 23 เนี่ยเขามีบาร์แล้วก็มีร้านอาหารข้างบนนะครับ ด้วยความที่ว่าอยากจะให้เด็กๆได้เห็นบรรยากาศมุมสูงนะครับบรรยากาศในตัวเมืองช่วงกลางคืนนะครับ ซึ่งเด็กๆไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้เห็นบรรยากาศจากมุมสูงครับเราก็เลยพาเด็กๆมานั่งส่วนผมกับแฟนก็ได้จิบเครื่องดื่มกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ดื่มอะไรมากมายนะครับนานๆที่จะดื่มครับแต่ก็ได้ให้เด็กๆเขาได้เห็นบรรยากาศค่ำคืนแล้วก็ได้มองจากตึกจากมุมสูงครับก็ตื่นเต้นกันไปอีกแบบครับบรรยากาศที่บาร์นี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับแต่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะชินกับบรรยากาศแบบนี้แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวแบบนี้มานานมากๆเลยทำให้ทำตัวไม่ค่อยที่จะชินกับบรรยากาศสักเท่าไหร่นะครับดูเขินๆอยู่ ก็พักดื่มกันอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็พาเด็กๆกลับเข้าที่ห้องพักหลังจากที่ว่าพากันตะลอนกันทั้งวันแล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการเดินทางแล้วก็รีบร้อนกับการที่จะไปทำกิจกรรมให้ครบทุกที่นะครับก็เลยกลับเข้าห้องพักผ่อนแล้วก็นอนกันตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเลยถ่ายบรรยากาศตอนเช้ามาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับห้องพักของเราเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันกับสวนสนุกชื่อลิซาเบนนะครับก็จะคล้ายๆกับสวนสนุกสวนสยามบ้านเรานะครับหรือว่าแดนเนลมิดนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่เคยไปนะครับแดนเนลมิดแล้วก็สวนสยามนะครับรู้สึกว่าแดนเนลมิดเนี่ยจะปิดไปแล้วนานแล้วด้วยนะครับเคยใฝ่ฝันว่าอยากจะไปเที่ยวนะครับแต่ว่าสมัยที่อยู่ที่เมืองไทยก็ไม่เคยมีโอกาสนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคนไหนได้เคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ต่างๆเหล่านี้ก็แบ่งปันบรรยากาศมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับจากนั้นมาเราก็ไปที่ห้องอาหารนะครับเพื่อที่จะทานอาหารเช้ากันแล้วก็จะเดินทางกันไปเที่ยวกันต่อนะครับบรรยากาศที่ห้องอาหารก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับวันนี้มีคนมาพักเยอะแยะเลยนะครับเด็กๆก็ไม่ค่อยจะทานอะไรสักเท่าไหร่นะครับมีอาหารให้เลือกเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เบคอนแล้วก็แพนเค้กนะครับจริงแล้วก็มีอาหารให้เลือกอยู่เยอะอยู่นะครับส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยจะเลือกอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับคึกคักแล้วก็อาหารก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลากหลายอย่างด้วยนะครับห้องอาหารก็สวยด้วยนะครับแล้วก็จัดการตกแต่งได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สวยงามน่าประทับใจมากๆครับด้วยความที่ว่าโรงแรมเนี้ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็มีคนพักจำนวนมากนะครับก็เป็นการวางแผนที่ดีนะครับคือเขาจะแบ่งอาหารไว้เป็นโซนนะครับก็คือให้คนได้แยกกันไปนะครับไม่งั้นถ้าเอาอาหารมาไว้เนี่ยแค่โซนเดียวเนี่ยมันจะทำให้คนมาออกันอยู่ที่เดียวนะครับแต่อันนี้เขาจะไปวางไว้เป็นโซนนะครับแล้วก็ใครอยู่ใกล้โซนไหนก็เดินไปหยิบตรงนั้นนะครับที่มีเหมือนกันนะครับที่เห็นนี่ก็คือเชิดบุญละนะครับที่คนไทยเราชอบไปทานกันที่อิเกียนะครับ
ผมนี่ไม่ค่อยจะสันทัดสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีทานบ้างนะครับเป็นบางครั้งแต่ว่าถามว่าชอบมากไหมก็พอทานได้นะครับรสชาติอาหารที่นี่มันก็ส่วนใหญ่จะออกเค็มซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่ากับข้าวเขาก็จะมีแค่เกลือกับพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับขาดรสดีขาดผงชูรสบ้านเราไปมันก็เลยไม่ค่อยที่จะถูกปากเราสักเท่าไหร่นะครับแต่เอาจริงๆแล้วก็อยู่ได้นะครับสำหรับผมแล้วผมทานได้ทุกแบบนะครับคนที่จะชอบทานอะไรที่หลากหลายอยู่นะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่สวีเดนเนี่ยอาหารหลายๆอย่างที่เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยชอบเลยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยอย่างพวกเห็ดหรือว่าอย่างหอยขมอะไรอย่างเงี้ยที่จริงก็ทานได้นะครับแต่ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบเลยนะครับพวกปลาซิวอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันขมๆนะครับหรือไม่แม้แต่ลาบดิบนะครับผมเป็นคนอีสานจริงๆนะครับแต่ว่าผมจะกินลาบสุกนะไม่ใช่ว่าอนามัยนะครับอย่างกุ้งเต้นนี่ของชอบเลย แต่ว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยกลายเป็นว่านึกถึงอาหารพวกนั้นนะครับแล้วก็อยากกินมากๆเลยนะครับเป็นอาหารที่แบบว่าแล้วก็กลายเป็นว่าทุกวันนี้ทุกเดือนนะครับผมก็จะซื้อเนื้อมาทำลาบดิบกินบ้างนะครับไปหาซื้อปลาซิวมาหมกกินนะครับหรือไม่ก็ถ้ามีหอยขมเข้ามาขายอย่างเงี้ยก็ซื้อมานะครับมาแกงสมัยก่อนเนี่ยเวลายายไปเก็บหอยขมมาเนี่ยโอ้งอนไม่อยากกินก็เป็นเด็กนะครับแต่พอโตมาเนี่ยอะไรก็ได้นะครับพวกน้ำพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากทานอาหารเช้ากันเสร็จนะครับก็กลับเข้าห้องแพ็คของแล้วก็ลงมาเช็คเอาท์นะครับเพราะว่าที่โรงแรมนี้เขาให้เช็คเอาท์ช่วงเวลา 11 โมงนะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดเช็คอินบ่าย 3นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะพูดได้ว่าขาดทุนอยู่หน่อยๆนึงนะครับแล้วเรามีแผนว่าเราจะออกไปที่ห้างใกล้เคียงนะครับผมจะไปตามหากรอบแว่นตานะครับเพราะว่าสาขาที่อยู่ใกล้บ้านผมเนี่ยมีกรอบแว่นที่ผมค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับเราก็เลยจำเป็นว่าต้องเช็คเอาท์จากโรงแรมก่อนเวลานะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเลยเวลาเขาก็เลยต้องเอาของไปเก็บที่รถแล้วก็พากันเดินทางไปที่ห้างที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับเด็กๆก็อยากนั่งรถอันนี้นะครับที่เขาเรียกว่าสปัววังนะครับคือรถรางไฟฟ้านะครับในตัวเมืองโกเทนเบิร์กนะครับเด็กๆก็ชอบกันใหญ่นะบรรยากาศในตัวเมืองโกเทนเบิร์กเนี่ยก็ไม่ค่อยจะคึกคักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเช้าวันอาทิตย์แล้วก็เป็นช่วงปลายของหน้าร้อนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองใหญ่นะครับก็รถราก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในรอบนอกนะครับในเส้นหลักนะครับมีการซ่อมถนนมีการปรับปรุงถนนพอๆกันกับบ้านเรานะครับเข้ามาทีไรก็หลงนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ขับรถมานะครับเพราะว่าหาที่เข้าไปที่ห้างได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามีการปรับปรุงพื้นถนนแถวนั้นพอดีนะครับมาทีไรก็หลงทุกทีนะครับก็เลยเป็นว่าจอดรถไว้ที่โรงแรมจ่ายค่าจอดไว้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เรานั่งรถมากันเองดีกว่าจะสบายกว่าจากนั้นผมก็เข้ามาที่ร้านแว่นนะครับมาหาเลือกแว่นที่ตัวเองอยากจะได้นะครับเพราะว่าในสาขาที่ใกล้หมู่บ้านผมเนี่ยไม่มีแต่ผมก็ไม่ได้สั่งจากที่นี่นะครับก็คือมาเลือกมาลองดูแล้วก็จดเอารหัสที่ตัวเองชอบไปนะครับแล้วก็ไปให้กับที่ร้านที่อยู่แถวหมู่บ้านผมนะครับเขาดูแล้วก็เขาสั่งให้นะครับพอแก่ตัวมาแล้วเนี่ยสายตาก็ยาวนะครับอยู่ดีๆก็ปุบปับเลยนะฮะแล้วก็ต้องมาตัดแว่นแล้วก็ใส่แว่นนะครับซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับจ่ายทีก็น้ำตาเล็ดเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่ห้างนูสตานนะครับผมออกเสียงไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่นะครับแต่เป็นห้างใหญ่ที่อยู่ในใจกลางโกเทนเบิร์กนะครับตรงชั้นใต้ดินของห้างนี้จะมีร้านขายอาหารแล้วก็ร้านขายของจากฝั่งเอเชียของเรานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของไทยเรานี่แหละครับชื่อว่าร้านไซก้อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมสั่งของไปขายที่ร้านผมเนี่ยก็สั่งจากบริษัทนี้นะครับบริษัทไซก้อนนะครับแต่เขาจะมีสาขาใหญ่อยู่อีกที่หนึ่งนะครับเท่าแก่น้อยผมชอบวันนี้เราแวะมาซื้อของเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะกลับไปที่บ้านแล้วก็พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมดูว่าที่บ้านเราที่ว่ามีปัญหาอยู่ที่ข้างบ้านเขา
บอกว่าเขาจะแบนสินค้าไทยนะครับ of Thailand โอเคมันก็มีผลกระทบนะครับกับธุรกิจใหญ่ ๆ ที่บ้านเรานะครับ แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยสินค้าไทยเราเนี่ยมันไปไกลมากๆแล้วนะครับ คือตอนเนี้ยในห้างเนี่ย ปีกกล้วย มีสินค้าไทยเราเนี่ยเกือบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่อันนี้เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นสินค้าไทยเกือบจะ 80% นะครับ70-80% ได้นะครับจะเป็นสินค้าไทยทั้งนั้นเลยนะครับเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยสินค้าที่มาจากบ้านเราเนี่ยก็มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเขามาแค่แบบว่านานๆจะมาทีนะครับ ของที่เขาลงมาที่เนี่ยที่มาขายที่สวีเดนเนี่ยเขาจะมารู้สึกว่าจะสัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับ เท่าที่ผมคุยกับพนักงานที่เขาส่งของให้ผมนะครับที่ร้านอาหารนะครับ เพราะว่าผมสั่งของจากที่นั่นนะครับ จะเป็นสินค้าที่มาจากเมืองไทยนะครับ พริกเผาใบมะกรูดโอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาเป็นว่าแม้แต่ปลาร้านะครับ แม้แต่ปลาร้าเนี่ยจะเอายี่ห้อไหนเนี่ยเกือบหมดนะครับปลาร้าไม้ปลาร้านางฟ้าปลาร้าพิมพ์ริพายอย่างเงี้ยนะครับน้ำพริกกะปิน้ำมะขามเปียกอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราจะเอามาใช้กับผัดไทยพวกน้ำปลานี่ก็มีเกือบทุกยี่ห้อนะครับมากันครบเลยนะฮะก็ถือว่าเราก็ได้รับความนิยมกันค่อนข้างมากนะครับแม้แต่กะปินะครับพวกกะปิพวกไตปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมาให้เราได้เลือกซื้อได้ไอ้นั่นเลยนะครับไม่ได้เหมือนกับว่าเราจะขาดอะไรไปนะครับเพียงแต่ว่าโอเคราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดหน่อยนะครับแต่ก็สามารถซื้อหามาได้นะครับแล้วก็มีให้เราได้จับจ่ายนะครับเพื่อที่จะให้หายคิดถึงบ้านเรานะครับเอาเป็นว่าแม้แต่ปลาร้าเนี่ยปลาร้าแบบเป็นตัวยังมีเลยนะครับพวกมาม่าพวกอะไรนี่คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่จะมีนะครับซึ่งก็พูดตรงๆว่าผมก็ภูมิใจนะครับว่าสินค้าไทยเราเนี่ยได้รับความนิยมนะครับไม่ใช่ว่าแค่คนไทยเรานะครับหรือว่าคนเอเชียนะครับฝรั่งเขาก็มาซื้อนะครับฝรั่งเขาก็มาซื้อเขาก็อยากไปทำอาหารไทยเองอยากไปทดลองเองนะครับมีหลายๆคนที่ซื้อซอสมาแล้วก็เข้ามาหาที่ร้านนะครับบอกว่าซอสนี้ฉันเอาไปทำอะไรได้บ้างไม่ก็พริกแกงแบบนี้ฉันเอาไปทำอะไรกินได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำให้ความรู้เข้าไปนะครับก็อยากให้คนไทยเราได้เห็นนะครับว่าอยู่ที่เมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าเราห่างหายไปจากสินค้าไทยเลยนะครับมีให้เกือบแบบว่าจะครบเลยนะครับแม้แต่อาหารบางอย่างนะครับสมัยที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยผมอยู่ทางใต้เนี่ยก็บางอย่างเนี่ยก็หากินไม่ได้นะครับแต่มาที่นี่แม้แต่ปลาหลดนะครับปลาหลดแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยพวกปลาสลิดพวกอะไรอย่างนี้ก็มีแม้แต่เลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยที่จริงที่นี่เขาก็มียี่ห้อของเขาขายนะครับแต่ก็มีการนำเข้ามาจากไทยนะครับเป็นรสชาติแบบไทยบาร์บีคิวที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือเนี่ยครับน้ำหวานเฮลส์บลูบอยนี่ครับชอบมากๆส่วนขนมขาไก่เนี่ยเด็กๆชอบตั้งแต่ตอนที่กลับไปเมืองไทยนะครับซื้อใน7-11แล้วก็จะมีชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยที่เด็กๆชอบก็ถือว่าไม่ขาดนะครับของไม่มีขาดเลยนะครับสินค้าไทยเราเยอะแยะมากมายหลายแบรนด์นะครับแต่ก็สังเกตหนึ่งนะครับคือผมรู้สึกว่าเจ้าที่เขานำเข้ามาเนี่ยมันเป็นบริษัทของคนเวียดนามนะครับผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีนักธุรกิจไทยรายใหญ่ๆของเรานะครับมาเปิดตลาดที่นี่นะครับมาเปิดตลาดแล้วก็เราจะได้ภูมิใจว่าเราสนับสนุนสินค้าไทยเราจริงๆนะครับก็เนี่ยที่ดูกันไปนะครับข้าวต้มมัดเนี่ยมีทั้งไส้กล้วยไส้เผือกนะครับขนมถ้วยกล้วยปิ้งบัวลอยที่เขาทำมาแบบมีแบบสำเร็จรูปหรือว่ามีก้อนบัวลอยมาให้เราไปต้มเองนะครับที่เห็นนี่ก็เป็นมะกอกนะครับมะกอกที่ใส่ส้มตำมะเฟือง
ละมุดมังคุดมีครบหมดนะครับ แก้วมังกรเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างสมมติว่าเป็นพวกแก้วมังกรพวกอะไรเงี้ยตอนที่เขาเอามาเนี่ยมันยังไม่ได้สุกดีนะครับรสชาติมันก็จะไม่ค่อยบ้านเรานะอย่างสตออย่างอะไรเนี่ยพื้นฐานเลยครับแรดส่วนผลไม้เนี่ยมีมาเป็นตามฤดูกาลนะครับที่เห็นนี้ก็มีทุเรียนนะครับมีทั้งแบบเป็นลูกมีทั้งแบบเป็นที่เขาแกะมาแล้วนะครับแม้แต่ใบมะขามอ่อนนะครับถ้าใครอยากกินต้มไก่ใส่ใบมะขามเนี่ยเหมือนสมัยที่ผมอยู่บ้านนอกนะครับตอนเด็กๆนะครับเราจะชอบต้มไก่ใส่ใบมะขามนะครับตอนเนี้ยมีให้หายคิดถึงแล้วนะครับพวกไวตามิลพวกสปอนเซอร์พวกอะไรพวกเนี้ยมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ขาดตลาดนะครับก็ภูมิใจได้เลยนะครับว่าสินค้าไทยเรามาไกลมากๆนะครับตอนนี้ไม่ได้ว่ามีแค่อยู่ที่ช็อปใหญ่อย่างนี้แล้วนะครับแม้แต่ห้างอีก้านะครับก้าหรือว่าคอนซูมที่เขาเรียกคูนะครับที่อยู่ตามหมู่บ้านทุกวันนี้เอาของไทยนะครับเอาสินค้าไทยมาลงขายนะครับอย่างพวกซอสพวกมาม่าอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่มี10 กว่าปีที่แล้วไม่มีนะครับจะต้องไปที่ร้านขายของไทยขายของเอเชียนะครับแต่ทุกวันนี้เราสามารถที่จะบอกร้านอย่างห้างอีก้าอย่างอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตย่อยนะครับกับ7-11บ้านเราเนี่ยครับให้เขาเอามาลงให้ก็ได้นะครับหลังจากเราออกมาจากร้านขายสินค้าเอเชียแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาทานข้าวกันนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับซึ่งก็พลาดไม่ได้นะครับก็นั่งร้านอาหารเอเชียเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้จะเป็นร้านเวียดนามนะครับซึ่งของโปรดของผมก็คือเฝอนะครับแต่ว่าปกติเนี่ยในคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไปแวะอีกห้างหนึ่งนะครับที่มีเฝอขายนะครับวันนี้มีร้านเฝออยู่ใกล้ๆนะครับเราก็เลยมาแวะลองชิมดูนะครับรสชาติก็อร่อยใช้ได้นะครับแต่ถามว่าผมติดใจไหมเนี่ยผมจะชอบที่ร้านที่ผมชอบไปนั่งทานแล้วก็ลงในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับร้านนั้นจะเป็นร้านโปรดของผมมากกว่านะครับสำหรับน้ำซุปเฝอนะฮะหลังจากทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับทานอาหารเที่ยงกันแล้วก็จะเดินทางกลับไปที่ลานจอดรถที่โรงแรมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับซึ่งก็จะให้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แค่นี้นะครับคุณผู้ชมมีอะไรแนะนำมีอะไรก็คิดอะไรดีๆอยากจะแนะนำก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับติชมกันได้ครับพูดจาทักทายสำหรับวันนี้ก็คงจบไว้แค่นี้นะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับคิดถึงบ้านเราตลอดนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับแซ่บปะ